เราย้ายมาอยู่บ้านไม้เก่าริมคลองไม่รู้มาก่อนว่าใต้ถุนมีเรือไม้ตะเคียนเก่าคร่ำครื้อจอดทิ้งอยู่แรกๆก็แค่ได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆตอนดึกๆแต่ไม่นานเสียงพายเรือเริ่มดังขึ้นจากใต้ถุนตอนตีสองเสียงนั้นชัดเจนเหมือนมีคนกำลังพายเรือออกไปทั้งที่รู้ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นบางคืนเราได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนแว่วมาพร้อมกลิ่นธูปจางๆขนลุกจนต้องคลุมโปงพอลองชะโงกดูเห็นเพียงเงาดำนั่งนิ่งอยู่บนเรือลำนั้นแล้วผิวน้ำรอบเรือก็กระเพื่อมเป็นวงกว้างเหมือนเพิ่งมีใครกระโดดลงไปคืนหนึ่งเสียงพายเรือดังลากยาวคลอด้วยเสียงเพลงสวดประหลาดคลานเข้าสู่โสตประสาทเราตกใจตื่นสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบที่ข้อเท้าเหมือนมีใครลูบเบาๆจากใต้พื้นไม้แล้วเมื่อก้มลงมองเราเห็นรอยมือเปื้อนโคลนขนาดใหญ่ประทับอยู่บนขอบเรือพร้อมเสียงกระซิบข้างหูว่ามาเอาคืนเช้าวันนั้นเราเก็บของย้ายออกทันทีไม่เคยคิดจะกลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลยผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม24 ชั่วโมง